สบายดีสวัสดีครับ Hello everyone. Now I'm here at Circle Garden for the 50th year at Kaison, Phomihan Province. I just got from uh, Mương Sai District and Udum Sai Province yesterday. So today I begin to make the video more efficient. You see, I think it's a special day. That's why they have the flag. นะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี่ข้าพเจ้าก็อยู่ส่วนวงเวียน50 ปีจะค่อยพุ่นเค็งเนาะจะค่อยพุ่นเค็งแล้วก็ซื้อไปหันเนาะทานเข็นเนาะไปหาอนุสาวรีย์ไปหาอนุสาวรีย์เบื้องการสัญจรเขาได้ใกล้จะเลิกการเลยเด้เดี๋ยวนี้เป็นย้ำคำประมาณ3 โมงปลายเนาะอากาศก็ครึ้มแดดอากาศครึ้มแดดประธานตัวนี้ไปเนาะก็จะไปหาถนนหนองบอนได้แล้วออกจากถนนหนองบอนนั้นท่านจะสามารถกลับไปสู่ลงทางอนุสาวรีย์ได้ให้กันเนาะถ้าว่าไปอยู่เวียงจันทร์อาซิมูเนาะแล้วเบื้องนั้นก็แม่นเดินพระธาตุหลวงนะพี่น้องเนาะเดินพระธาตุหลวงตัวง่ายเป็นหอประชุมตัวนี้เป็นกรมป้องกันความสงบของประชาชนเนาะข้าพเจ้าเห็นการสัญจรอยู่แต่อนุสาวรีย์มาร์คเลียไปนี่รถติดเริ่มติดแล้วเนาะประมาณ5 โมงบอกเรา4 โมง 5 โมงนี่รถจะติดหลายเนาะทำไมเนาะรถจะติดหลายนี่กลับขึ้นมาส่วนหลังเนาะอีกค่อยเป็นเข็งอันนี้ก็เป็นส่วนวงเวียน450 ปีก็ถือว่าอยู่ค่อยเป็นเข็งหลับพี่น้องเนาะทางซ้ายของข้าพเจ้านี้เนาะเป็นหอพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ของกองทัพประชาชนลาวเนาะระยับไปหันขึ้นไปหันเนาะแม่นกระทรวงป้องกันประเทศเนาะแต่เมื่อก่อนเนาะก็เป็นค่ายทหารเป็นเอิ้นค่ายพลเค็งนะพี่น้องเนาะค่ายพลเค็งก็เป็นกระทรวงป้องกันประเทศที่กันในระยะก่อนเนาะแล้วทางนี้ก็เพื่อที่ไปหาพลพะเนาเนาะดอนนูนแล้วไปทางงอนพวกเรากันเลยไปเลยเนาะไปทางมันเกินก็ได้เนาะไปทางที่นี่ขึ้นไปเบื้องขวาข้าพเจ้านี้ที่เป็นกรมน้ำประปาเนาะก็อาจจะชื่อดีกรมน้ำประปาอย่างไรเนาะอันนี้เป็นกรมน้ำประปาพี่น้องเด้อวันนี้ข้าพเจ้าก็ใช้การเป็นการสัญจรเนาะน้อยหนึ่งว่าเป็นยังไงอยู่ถนนนี้ติดหลายย้ำ4-5 โมงเลยรถจักรรถใหญ่นี่มันหนิ่งบ่ได้เลยเนาะมันหนิ่งบ่ได้เลยนี่ก็เป็นหอพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์กองทัพประชาชนลาวแล้วมันก็เป็นกรมป้องกันความสงบของประชาชนเนาะเป็นเรื่องนี้ตัวนี้เนาะเป็นเรื่องขึ้นหน่อยหนึ่งแล้วต่อมากับเดินพระธาตุหลวงเนาะตอนนั้นเนาะเขาจะไปกันพี่น้องไปเลาะแถวทั้งเดินพระธาตุหลวงเพิ่งว่าเพิ่นมีอย่างเพราะว่าข้าพเจ้าเห็นนั่นครับเป็นเจ้าการต้อนการเต้นอยู่หันก็นี่จริงเลยครับเจ้าเองก็หากลับมาแต่
เมืองไซแขวงอุดมไซเมื่อคืนนี้เนาะก็พักผ่อนแล้วก็ตื่นมาแล้วก็พักผ่อนได้แล้วก็มาเฮ็ดคลิปต่ออยู่เวียงจันทน์อีกเนาะครับเนาะเพื่อให้พี่น้องเพิ่นเพื่อบ่ให้มันขาดระยะ สวยงามไปดิถนนนี้หน่อยสะอาดเนาะแล้วก็สะอาดพร้อมเนาะเป็นงานแท้ข้าพเจ้าได้ว่าไปเนาะมันก็เป็นรัฐวิสาหกิจน้ำประปานครหลวงเวียงจันทน์เนาะเด็ดน้ำประปานครหลวงเป็นกระเบนกับกระทรวงป้องกันประเทศเนาะเป็นเชิงค่อยเป็นจริงเลยเนาะดีๆอีกน้อยกำลังเลิกเรียน อย่าตึกที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็เป็นหอประชุมเนาะสภาแห่งชาติหอสภาแห่งชาติเนาะคนนี้เนาะอย่าตัวนี้ว้าวไงอันนี้ก็แมนยูเดินพระธาตุหลวงในข้างในเด้อหลายคลิปข้างในก็ได้ถ่ายไปได้แล้วเนาะตัวนี้ก็แมนกำแพงข้างหลังกำแพงของสภาแห่งชาติหอสภาแห่งชาติเนาะข้างหลังหัวนี่ก็ว่าไงเลยข้างในเนาะโอเคตัวนี้ที่เป็นทั้งหลังของศาลาพันห้องเนาะตัวนี้นะอย่าอันนี้เป็นการเริ่มปลูกใหม่อีกเนาะThis is the new 100,000 room yeah the old one they destroy already at I think long time ago yeah. and they replace this one they call 1,000 roomด้วยเดินเนาะทางที่นิ้นเสียงกองปูด้วยคอนกรีตมัดแถวนี้เนาะน้ำตัวนี้จะเป็นประตูโค้งเนาะหรือว่าใต้วัดของวัดธาตุหลวงเหนือเนาะตัวนี้ประตูโค้งของวัดธาตุหลวงเหนือเนาะเนาะตอนนี้ข้าพเจ้าก็มาอยู่ทั้งหลังของพระธาตุหลวงเนาะมันนี่เป็นวันศิลป์ครับเป็นวันศิลป์เนาะแล้วก็ที่มีคนการปล่อยนกปล่อยหลายสิ่งเนาะปล่อยนกบางคนก็ปล่อยนกบางคนก็ปล่อยสาว่าสิ่งต่างเนาะส่วนใหญ่ก็ปล่อยนกละแล้วตัวนั้นทำการที่เป็นงูพญานาคเนาะคือเป็นชื่อเนี่ยก็เป็นว่าวังปูศรีสัตนคราชเนาะวังปูศรีสัตนคราชแต่ว่าเป็นงูพญานาคเนาะแต่กาวกับแม่ตะดนเนาะจะเชื่อมต่อกับเมืองไทยเนาะวัดคำชะโนดเนาะงูพญานาคนี่ก็มี2งูกับงูธาตุดำแดเนาะก็เป็นงูพญานาคเนาะอันนี้ก็ธาตุหลวงเนาะแล้วทั้งหลังธาตุหลวงท่านก็ยังที่มีการขายเครื่องด้วยนั่นด้วยบัวที่แม่นย้ำบุญ
รือมันย้ำบุญเนาะพระเจ้าก็ขายตลอดเนาะถ้าผู้ใดมาเที่ยวเวียงจันทร์หรือมาเที่ยวพระธาตุหลวงเนาะท่านสามารถมาซื้อเครื่องได้ตลอดเวลา เพิ่นขายทุกงามเลยเนาะว้าวนี่เพิ่นก็ยังบ่มากเพิ่นเนาะคนใดเนาะแต่บุญท่านหลวงบ่ได้นี่ข้าพเจ้าไปเที่ยวต่างแขวงกลับมาแล้วเนาะเพิ่นก็ยังบ่มากเถื่อว้าวว้าวณพาเฮือนลาวเนาะคนใดเนาะว้าวณพาเฮือนลาวในตอนเป็นงาไปแบบนึงแล้วก็ได้เนาะว้าวณพาเฮือนลาวกันชนพากับเป็นท้องฟ้าอะไรเนาะแล้วข้าเจ้าข้าพเจ้าคิดออกแล้วครับข้าพเจ้าไปว่าเดือนดาวเนาะก็ขอแก้ข่าวไปเลยเนาะก็ดีเพราะว่าข้าพเจ้าได้มาที่นี่ก็มาคิดแก้ข่าวไปเลยเนาะงามเดี๋ยวพี่น้องข้างของพระธาตุหลวงเนาะข้างเลยนะเพื่อนเนาะข้างแล้วอยู่ทั้งเหนือเนาะทั้งเหนืออีกตัวนี้ก็เป็นวัดธาตุหลวงเหนือเนาะเพื่อนเนาะไปชื่อเนาะวัดธาตุหลวงเหนือนะเพื่อนเด้อThis is north of That Luang Temple at the north side ตัวนี้ก็เป็นศาลาพันห้องใหม่นะครับเนาะศาลาพันห้องใหม่ตัวเก่าเพิ่นก็ได้มั่งทิ้งไปแล้วเนาะเพิ่นก็ได้เฮ็ดตัวที่แทนเพราะว่าได้ยินว่าองค์การยูเนสโกเพิ่นบ่ยอมเพราะว่าเป็นมูลมรดกของชาติของประเทศของโลกเนาะจำเป็นเพิ่นได้สร้างขึ้นมาใหม่เนาะแต่ที่ศาลาพันห้องมันแต่เก่าหั่นว่ายามพุทธหลวงมาครูบามาแต่เขตนอกเขตนาเนาะก็สิมานอนเนาะมานอนศาลาพันห้องนี่เนาะคนใดเนาะไปก็สิฮู้ผู้เฒ่าผู้แก่นะอันนี้ทั้งหน้าของพระธาตุหลวงเนาะผู้ใดก็สิฮู้เรียกว่าแม่นรูปปั้นพระเจ้าเนี่ยสยามสิทธาธิราชซึ่งเป็นกษัตริย์ที่ว่าต่อสู้เพื่อประเทศชาติบ้านเมืองเขาในเมื่อก่อนเนาะเป็นผู้ที่มีความเข้มแข็งเนาะประวัติศาสตร์ถ้าท่านสามารถไปเบิ่งได้อยู่ใน Google เนาะละเอียดแท้เนาะในแถวนั้นก็จะเป็นวัดธาตุหลวงใต้เนาะ That side is south of ธาตุหลวง Temple นะนี่คือพระธาตุหลวงแอนพระเจ้าสยามสิทธาธิราชอันนี้ก็เป็นทั้งข้างของวัดธาตุหลวงเหนือข้าพเจ้าบริเคยทายจักเทือตัวนี้แต่มีโอกาสแล้วนี่ก็เป็นใต้วัดนะครับเนาะใต้วัดก็เป็นบนธาตุที่เพิ่นใส่กระดูกเนาะก็งามไปแบบนึงเนาะจะงามไปแบบนึงเนาะงามดีใต้วัดของวัดธาตุหลวงใต้ประตูโค้งเลยเนาะประตูโค้งของวัดธาตุหลวงใต้ภายในบริเวณวัดธาตุหลวงใต้นะครับเนาะพอคลิปนี้ข้าพเจ้าได้ขี่รถจักรประไทยทำอากาศกันยังร้อนอยู่ข้างในเด้อเดี๋ยวนี้ขนาดเดือน11แล้วได้นี่เดือน11แล้วจักเพิ่นสิมีอย่างบุญนี่มีบุญอย่างบุญนี่มีการเต้นเนาะโอ้มื้อนี้วันศีลแล้วมื้อนี้เด้วันศีล15ค่ำแล้วมันก็เป็นศาลาเนาะเพิ่นเนาะศาลาเรียกว่าศาลาซะเนาะแล้วมันเป็นกุฏิเนาะก็เป็นกุฏิตรงนี้ก็จะเป็นพระเจ้าใหญ่เนาะวิวนี่งามหลายท่านหลวงแม่นท่านหลวงนี่เฮางามหลายพี่น้องงามอีหลีเด้ข้าพเจ้ามาอยู่เป็นประจำเนาะมื้อนี้บังเอิญขี่รถมาผ่านแล้วก็มาถ่ายทำคลิปเลย
ครับเจ้ากระหากลับมาแต่เมืองไซแขวงหลุมไซมื้อนี่แหละเมื่อวานนี้เนาะว้าวเคด่านพนันยังงามหลายนะเป็นด้วยรูปแท่นเนาะของพระเจ้าพระพุทธเจ้าเขาเนาะเป็นบรรยายอยู่หันเนาะข้าพเจ้าขับรถขึ้นไปถึงหลายคลิปขับเจ้าประทายเบิ่งแล้วเนาะแต่กระชิมูแต่ละวัดต้องมีเนาะต้องมีอย่างข้าพเจ้าว่าต้องเป็นสิมเนาะต้องเป็นสิมอย่างตัวนี้ชิเมนห่อไตเนาะห่อไตบนไว้คัมภีร์ต่างๆเนาะหรือที่เป็นห่อไตขั้นวัดยังไงก็จะเป็นจะมีห่อไตคือวัดศรีสะเกษด้วยกันเนาะเป็นจะมีห่อไตอะไรเนาะจะเป็นรูปที่สวยงามอ่านเห็นเนาะอันนี้เด้อขนมสันเด้อขนมเด้อตัวนี้ที่เป็นพระนอนพระหลวงใต้เนาะพระนอนพระธาตุหลวงศาลาพันห้องแล้วนี่ก็พระหลวงใต้ว้าวว้าวงามมาเฉลยกับเบื่อสาธุเด้อมีวันสิ่งเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบริเวณธาตุหลวงนี่เนาะเพราะว่าธาตุหลวงเหนือธาตุหลวงใต้เนาะมันเป็นเงี้ยข่าวผมเลยกลัวให้ดีมีแห้งเด้อคนเจ็บจะได้คนไข้อย่างนี้ทางนี้ให้เกินหาเงินหาคำได้คือหวยไว้เบื่อสาธุน้องวันนี้ก็ขอไว้พรให้ครอบครัวของลูกแต่ละคนของเพื่อนน้องแต่ละคนให้อยู่ดีมีให้กันละผมจะได้คนไข้อย่างนี้ให้หาได้หาเกินแต่ก็เลยจุดกองรองจุดช้างมีภัยพินัทภัยพิบัติมาปังเวียดอันนี้จะเป็นฮักขนมสาธุธาตุหลวงวัดธาตุหลวงเหนือศาลาพันห้องข้าพเจ้าทั้งหลายแต่เป็นธาตุหลวงใต้อยู่งามแล้วก็งามเลยเมื่อเดินพระธาตุหลวงเมื่อเดินนี่เนาะเพิ่งกระปูด้วยตากระโรเนาะย่องเพิ่นเนาะเมื่อก่อนก็จะเป็นแบบดินแดงได้ขนาดไหนสมัยที่กินนะดินแดงเนาะว้าวตรงนี้ก็เป็นวิวทั้งไก่ได้ขนาดเด้อมาเบิ่งกันมาทานจะเห็นเนาะมันคนก็มาแลนมาจบกิ้งเนาะซาบธาตุหลวงแคมป์พระธาตุหลวงพระเจ้าเนี่ยไสยศิษฐาธาตุหลวงเหนือ and the thousand room ศาลาพันห้องว้าวกกโพนี่ก็หลายปีเลยเท่านั้นนะกกโพนี่สมัยข้าพเจ้าน้อยปะเนี่ยข้าพเจ้ารับประกันได้ว่าเกิน100 ปีกกโพตัวนี้เกิน100 ปีว้าวท่านเจรถบัสเนาะรถวันนี้มาแต่นำพาแขกมาเที่ยวแต่บ่ขาดแต่ละวันเท่านั้นพี่น้องเนาะมาเป็นประจำว่าข้าพเจ้าเนี่ยกลายไปไกลมาเท่านี้หรอเนาะแต่ว่าเพิ่นจะบอกอนุญาตเห็นรถใหญ่นี่เข้าไปไหนเนาะบ่หลีเพิ่นไม่เข้าไปไหนเด้รถใหญ่นี่มันมีหัวกันรถจักรนี่ก็เพิ่นก็เฮ็ดห้อมเข้าไปหาอยู่เนาะไปได้อยู่ข้าพเจ้าว่าเพิ่นจะมีพิธีอย่างบ่จักเนาะเนาะพิธีอย่างบ่จักแต่ว่าข้าพเจ้าเห็นนี่แบบนี้นี่มันว่าห่างหาจืดศพเนาะจืดศพคนว้าวครับเจ้าก็เห็นรถบัสแล่นทำไมเนาะกระนำพาแขกเขามาอีก
ทุกมื้อเนาะแขกมันก็ได้จ้ะตรงนั้นสิเป็นบ้านท่านหลวงใต้แล้วกันเด้อไปพุ่นบ้านท่านหลวงใต้เนาะมันจะมีท่านหลวงเหนือท่านหลวงกลางและท่านหลวงใต้บ้านกันเลยทีนี้ข้าพเจ้าเชื่อว่าเพิ่นต้องเกี่ยมพร้อมเนาะทำพิธีซีเมนผู้ใหญ่พวกนั้นเนาะผู้ใหญ่หรือบอนั่นก็เด็กเป็นกำลังห่างหาเนาะซีเมนเป็นนี้ขนาดนั้นพิธีจุดศพหรือว่าพิธีทำเพลิงซาปนกิจศพนี่อยู่เวียงจันทร์สิเป็นวันนี้เนาะถ้าว่าผู้ใหญ่เด็กข้าพเจ้าเรียนเห็นโลกกันเนาะถ้าเป็นผู้ใหญ่ผู้มีหน้ามีตาเนาะเราควรจะทำพิธียังไงเนาะหรือว่าเป็นพระสงฆ์ที่มีคนเนาะอุทิเนาะของแก่หรือบวชหลายปีเนาะประมาณนั้นเนาะคนเนาะตัวนี้ที่เป็นถนนหนองบอนเนาะคนเนาะกุละมัดอนุสาวรีย์เพิ่นก็มาได้เนาะถนนนี้นะเป็นถนนหนองบอนนะคนเด้อทางเมืองซ้ายนี่เป็นตลาดนะครับตลาดกลางคืนอยู่ท่าหลวงเนาะเพิ่นจะขายของกินซุปต่างๆอย่างตัวนี้ตลาดกลางคืนเนาะThere's a night market of the Thad Luang. They sell some food already cooking. There is have the cafe shop cafe mango over there. This is a Thad Luang field. You see the Thad Luang. That's a room. สภาแห่งชาติ and น้ำประปาลาว and you see the people they come jogging exercises yeah so thanks for watching don't forget to like comment and subscribe please พี่น้องเด้อคันได้เบิ่งแล้วก็อย่าลืมเด้อกดไลค์ให้เขาเห็นกดติดตามและกดกระดิ่งนั่นเองเนาะก็ขอบใจเป็นอย่างสูงนี่ก็สภาแห่งชาตินะครับเนาะก่อนจะปิดครับจะมีทั้งงานเนาะก็แจ้งดีก่อนจะปิดกิจเลยนะครับเนาะตอนเย็นแล้วเบื้องนี้ก็ปิดธาตุครับเจ้าเห็นรถมาอีกแล้วเนาะน้ำแข็งมาเที่ยวพระธาตุหลวงเนาะสัญลักษณ์เนาะสุสานไว้นักรบเนาะ